กรอบเลยชิมดูนะสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเฟกคาราเมลน้ำผึ้งกันครับอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับเรามาทำคอนเฟกไว้สำหรับแจกช่วงปีใหม่หรือว่าไว้สำหรับรับประทานเองได้ง่ายที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับวันนี้มันก็จะมีเป็นคอนเฟกครับอันนี้ผมใช้เป็นยี่ห้อนี้นะแนะนำเลยครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกเกดดำเนยสดรสเค็มแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำผึ้งแท้นมข้นหวานแล้วก็เกลือครับส่วนผสมมีง่ายๆแค่นี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับอันนี้นำมาอบให้สุกดีก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็ลูกเกดครับอันนี้นำเข้ามาอบให้ร้อนแล้วก็สุกดีเลยนะครับการที่เรานำลูกเกดมาอบเนี่ยจะเป็นเทคนิคครับจะช่วยทำให้คอนเฟกของเราสามารถเก็บได้นานยิ่งขึ้นเลยครับเสร็จแล้วก็คอนเฟกครับอันนี้ให้เรานำมาชั่งเลยนะครับอันนี้ผมก็ใช้เครื่องชั่งเลยเทใส่ชามใหญ่ๆได้เลยนะครับเราจะได้คลุกผสมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอย่างคอนเฟกที่เราใช้ครับจะเป็นรสธรรมชาตินะครับแบบที่เขาไม่ได้ปรุงรสชาติมานะแล้วก็ส่วนตัวผมแนะนำยี่ห้อนี้ครับผมลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้วผมว่ายี่ห้อนี้ทำออกมาได้อร่อยที่สุดแล้วครับนี่เราก็เทช่างตวงให้เลยนะครับอย่างวันนี้ผมจะทำเยอะหน่อยนะเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วครับเดี๋ยวไว้นำไปแจกด้วยครับอันนี้ก็พักรอไว้ก่อนครับเสร็จแล้วก็จะมีส่วนของซอสคาราเมลครับก็น้ำผึ้งครับแนะนำให้เราใช้เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับเวลาที่เราทำคอนเฟกออกมาจะได้ความหอมอร่อยที่มากยิ่งขึ้นเลยครับนี่ก็ช่างตวงมาได้เลยนะครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดครับเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับแล้วก็นมข้นจืดครับนมข้นจืดนี่ก็แนะนำให้ใช้เป็นนมข้นนะครับไม่แนะนำเป็นครีมเทียมนะว่าส่วนผสมหลักๆเนี่ยจะช่วยทำให้คอนเฟกเราอร่อยยิ่งขึ้นเลยครับขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราเลือกใช้เลยนะครับแล้วก็เนยสดครับใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะครับใส่รวมมันไปได้เลยครับแล้วก็เกลือครับตามด้วยแป้งสาลีครับใช้เป็นแป้งเค้กแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าจะเป็นแป้งขนมปังก็ได้เช่นกันครับใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดครับมาตั้งเตาเลยนะเปิดไฟได้เลยครับให้เราเคี่ยวส่วนผสมเนี่ยให้สุกดีเลยนะครับอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาล12.12ของ Shopee ด้วยนะครับนี้เราก็เข้าไปเลือกซื้อของได้เลยนะครับอย่างอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้ให้ในคลิปเลยนะครับก็เข้าไปเลือกช้อปปิ้งได้เลยครับเพราะว่า12.12เขามีส่วนลดมีแคมเปญใหญ่เลยนะครับเลือกช้อปปิ้งกันได้ตามความต้องการเลยครับตั้งไฟก็คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับคนเพื่อให้ส่วนผสมให้เนยละลายเข้ากันดีแล้วก็แป้งไม่จับตัวเป็นก้อนเลยนะครับสำหรับคอนเฟกคาราเมลสูตรนี้ครับจะเป็นสูตรที่ผมทำขายมามากกว่า10ปีเลยนะครับวันนี้นำสูตรมาแจกให้กันฟรีๆเลยนะครับเป็นสูตรที่ขายดีมากครับยิ่งเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยครับทำแทบไม่ทันเลยครับเวลาผมทำจะทำไว้แจกเด็กๆที่บ้านหรือว่ารับประทานเองก็อร่อยครับหรือจะแพ็คใส่กล่องสวยๆนำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจแน่นอนครับหอมอร่อยน้ำผึ้งเลยกรอบอร่อยสุดๆด้วยขั้นตอนการเคี่ยวซอสตัวนี้ก็สำคัญนะครับเราต้องคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ตัวแป้งมันเกาะภาชนะแล้วมันไหม้นะครับแล้วก็ระยะความร้อนที่เราเคี่ยวก็สำคัญครับจะทำให้คอนเฟกเราตัวซอสมันเคลือบคอนเฟกได้ดีแล้วก็คอนเฟกจะกรอบได้นานครับเกิดเราเคี่ยวน้อยเกินไปมันจะเกาะไม่ดีครับแล้วก็จะทำให้คอนเฟกมันยังไงมันไม่กรอบนานแต่เกิดเคี่ยวมากเกินไปมันก็จะไม่ค่อยเกาะคอนเฟกครับเป็นก้อนเลยนะเทคนิคเลยครับเราต้องชั่งตวงส่วนผสมแล้วก็เตรียมส่วนผสมที่เราจะคลุกเคล้าให้เสร็จให้หมดก่อนด้วยนะครับก่อนที่เราจะมาเคี่ยวซอสตัวนี้นะเรียกว่าพอซอสมาร้อนๆต้องพร้อมลงไปคลุกเลยครับเนี่ยตอนนี้พอทุกอย่างละลายดีนี่กลิ่นของน้ำผึ้งกลิ่นของคาราเมลนี่หอมขึ้นมาเลยครับเนี่ยครับพอเราเคี่ยวต่อมาสักครู่สังเกตนะซอสเริ่มร้อนทั่วแล้วก็เริ่มเดือดเป็นฟองหน่อยๆใกล้จะใช้ได้แล้วครับให้เราคนไปเรื่อยๆก่อนครับแล้วก็เคี่ยวต่ออีกสักครู่นะครับไม่ต้องนานนะครับเนี่ยสังเกตว่าเดือดทั่วกระทะอย่างนี้สักประมาณ30 วิก็พอครับเนี่ยประมาณนี้ใช้ได้แล้วปิดเตาได้เลยครับนี่เลยจะได้ซอสคาราเมลน้ำผึ้งที่หอมมากครับนี่ความข้นหนืมจะพอดีเลยนะเดี๋ยวเรานำไปเคล้าเลยครับเสร็จแล้วก็คอนเฟกที่เราชั่งไว้ครับใส่เม็ดมะม่วงลงไปเลยแต่ในส่วนของลูกเกดนี่ผมจะไม่ได้ใส่ลงไปนะครับเพราะว่าจะอบแยกมาแล้วเรียบร้อยนะนี่เราไม่ใส่ลงไปเพราะว่ามันจะทำให้ลูกเกดมันแห้งเกินไปครับมันเหนียวแล้วก็ซอสที่เราเคี่ยวมันสักครู่ครับข้นๆเนี่ยใส่ราดลงไปเลยถ้าย้อยแบ่งราดลงไปก็ได้นะครับเคล้าสักหน่อยครับ
ใช้เป็นตะหลิว2 อันเลยนะครับมันจะคนได้ง่ายกว่าอย่างที่บอกครับต้องเคล้าตอนที่ซอสร้อนๆเลยนะครับไม่งั้นมันจะเคล้ายากก็ซอสที่เหลือครับใส่ลงไปให้หมดเลยใส่ซอสลงไปเสร็จก็พยายามคลุกเคล้าผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับเวลาคนก็คนเบาๆนะครับคนกวาดลงไปแล้วก็ตักขึ้นมาเลยครับเพื่อให้คอนเฟกต์มันไม่แตกละเอียดไปหมดนะแล้วเกิดใครทำขายครับแนะนำว่าคอนเฟกต์ให้เราเลือกซื้อแบบแพ็คขนาดที่ผมซื้อมาเลยครับอันนี้จะเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดแล้วเขาจะมีขายเป็นยกลังครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยหาซื้อจะมีช่วงหนึ่งครับที่ขายดีมากแล้วมันขาดตลาดเวลาซื้อนี่ต้องถึงกับต้องพรีออเดอร์กันเลยครับเมนูนี้ถ้าเกิดใครทานเมื่อก่อนจะฮิตมากครับอร่อยมากเคล้าไปสักครู่สังเกตว่าพอซอสเริ่มเกาะกับตัวคอนเฟกต์มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆทรายเปียกนะครับนะคอนเฟกต์มันจะมีความนืดๆหน่อยครับเนี่ยเป็นความมีซอสเคลือบอยู่บางๆครับเพราะว่าอย่างสูตรนี้ผมจะไม่ได้ทำออกหวานมากนะครับจะได้ความหอมทานเพลินๆครับเรียกว่าฝากผู้หลักผู้ใหญ่นี่ถูกใจเลยเพราะมันไม่หวานจัดเราเป็นน้ำผึ้งแท้ด้วยครับหอมมากใบไว้ให้เลยครับถ้าเกิดใครทันเมื่อก่อนที่ผมยังขายขนมอยู่แถวๆสีลมก็จะน่าจะเคยได้รับประทานอยู่ครับโซนนั้นนะถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าแฟนพันธุ์แท้นี่มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับใครจำกันได้อยู่ทักทายกันได้เลยครับเนี่ยครับพอเขาสังเกตว่าซอสเรากระจายเคลือบทั่วคอนเฟกต์เนี่ยไม่มีเกาะเป็นซอสเป็นก้อนๆนะไม่งั้นมันจะเป็นก้อนระหว่างครับเห็นไหมเคล้าจนแบบเคลือบทั่วคอนเฟกต์ทุกชิ้นเลยครับจะได้เป็นซอสที่เกาะกับคอนเฟกต์แบบบางๆทั่วๆกันครับอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วพยายามดูครับอย่าให้มีซอสเหลือที่จับเป็นก้อนนะครับใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่ถาดอบกันเลยครับเสร็จแล้วก็นำคอนเฟกต์ครับมาใส่ถาดอบเลยถาดอบที่ผมใช้จะเป็นถาดไซส์ขนาดพอดีเตาครับตอนนี้ใช้เตาเล็กนะก็ปูด้วยกระดาษไขหรือว่าจะเป็นแผ่นเทฟซอนสำหรับรองอบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ในส่วนของลูกเกดที่เราอบไว้ครับตัวนี้ผมจะยังไม่ได้ใส่ลงไปเคล้าพร้อมกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยถ้าเกิดเราอบลูกเกดนานเกินไปมันจะทำให้ลูกเกดมันแห้งแล้วเหนียวจะทานไม่อร่อยครับมันติดฟันชอบแค่นี้พอครับอบให้แค่ร้อนแล้วก็สุกครับช่วยให้เก็บได้นานเดี๋ยวมาเคล้าทีหลังก็คอนเฟกครับใส่ลงไปทั่วถาดเลยครับเกลี่ยอย่าให้หนามากนะครับเวลาที่เราอบจะได้ร้อนแล้วก็สุกกรอบทั่วกันหมดครับเคล็ดลับเลยเสร็จแล้วก็นำไปอบกันเลยครับเสร็จแล้วก็นำคอนเฟกมาอบเลยนะครับให้เราใช้เป็นไฟเบลล่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ150-160องศาเซลเซียสครับถ้าเกิดเตาอบใครมีพัดลมครับสามารถเปิดได้เลยนะครับนี้ก็ให้เราอบไปเรื่อยๆครับระยะเวลาขึ้นอยู่กับความแรงของไฟของแต่ละบ้านนะครับแนะนำให้เราคอยสังเกตดูนะครับตั้งเวลาอย่าเพิ่งเยอะครับสักประมาณ 8-10 นาทีก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เดี๋ยวอบไปเรื่อยๆก่อนเลยครับนี่ครับอบคอนเฟกมาจนร้อนทั่วกันใช้ได้ก็ใช้ได้ครับนี่ครบเวลาแล้วหอมมากครับสีสันสวยงามมากเดี๋ยวไปพักให้คลายความร้อนกันเลยครับตอนนี้ผมทำได้ทั้งหมด2ถาดเต็มๆครับสูตรนะเตาอบไซส์นี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใครสนใจใช้ดีเหมือนกันครับราคาไม่แพงขนาดกำลังดีเลยนี่ก็อบต่อให้ครบเวลาเลยครับก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้เป็นคอนเฟกคาราเมลน้ำผึ้งที่พร้อมรับประทานแล้วครับนี่ดูกรอบแล้วก็หอมดีมากครับหน้าตาสวยงามเลยแล้วผมก็จะมีเทคนิคอีกอย่างครับถ้าเกิดเวลาที่เราพักคอนเฟกไว้อะรอจนกระทั่งมันคลายความร้อนดีแล้วมันจะเคล้ายากครับมันจะติดกันหน่อยๆนะจะมีเทคนิคคือรอให้เขาแค่อุ่นๆครับเนี่ยยังมีความร้อนอยู่แล้วเราก็เคล้าตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยสังเกตดูครับนะคอนเฟกเขาจะสามารถร่วนแยกออกมาเป็นชิ้นๆได้เลยครับไม่เกาะกันเป็นก้อนนะผมก็นำกลับมาเคล้าในกระมังที่เราผสมนี่แหละครับเวลาที่เราอบเรารองด้วยกระดาษเทฟลอนอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยให้เราเทออกมาได้ง่ายครับมันจะไม่ติดถาดนะหรือใครไม่มีใช้เป็นกระดาษไขก็ได้เช่นกันครับแล้วก็เคล้าได้เลยสังเกตดูครับคอนเฟกก็จะกลับมาร่วนเหมือนเดิมครับแล้วก็กรอบด้วยแล้วก็ให้เราใส่เป็นลูกเกดที่เราแบ่งไว้เลยครับ
นี่ผม2 ถาดอีกถาดยังอบอยู่ครับระหว่างรอก็ทำไปเลยครับแบ่งลูกเกดลงมาใส่ได้เลยครับปริมาณเครื่องนี่เราใส่เพิ่มลดได้ตามความชอบเลยครับใครต้องการเครื่องมากน้อยแค่ไหนครับเคล้าให้เข้ากันเท่านี้ก็ใช้ได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยนี่ครับคอนเฟกคาราเมลน้ำผึ้งครับทานเปล่าๆเล่นๆก็เพลินอร่อยครับไม่หวานมากหรือว่าใครชอบทานเป็นซีเรียลตอนเช้าเนี่ยครับทานกับนมสดน้ำจืดนี่ก็อร่อยเด็ดเลยครับสุดยอดมากลองชิมดูนะครับกรอบๆเลยชิมดูนะคอนเฟกมีความฟูกรอบดีมากครับแล้วก็หอมกลิ่นน้ำผึ้งรสชาตินี่หวานอ่อนๆกำลังดีครับอร่อยมากหอมมันสุดๆนี่ครับพอคลายความร้อนได้ขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราแพ็คใส่กล่องได้เลยนะครับเราไม่ต้องรอให้เย็นสนิทนะครับแพ็คตั้งแต่ตอนอุ่นๆเลยนี่ครับเสร็จแล้วผมก็จะแพ็คใส่กระป๋องนี้เลยครับกระป๋องที่มันมีฝาปิดนะจะได้คงความกรอบได้นานครับคอนเฟกที่เราพักไว้อุ่นๆครับเราแพ็คตั้งแต่ตอนที่ยังอุ่นเนี่ยเป็นเทคนิคสำคัญครับจะช่วยทำให้คอนเฟกเรากรอบนานยิ่งขึ้นครับเคล็ดลับเลยถ้าเกิดเรารอให้มันเย็นมันจะดูดความชื้นจากอากาศข้างนอกเข้าไปครับทำให้ตัวคอนเฟกมันหายกรอบครับก็ตักใส่ไปได้เลยชั่งน้ำหนักครับจะได้ปริมาณเท่าๆกันทุกกระป๋องบอกเลยครับใครทำขายนี่แนะนำเลยสุดนี้ขายดีแน่นอนจะเป็นคอนเฟกที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็แปะโลโก้สติ๊กเกอร์ของชื่อร้านเราได้เลยครับตามความชอบนี่เดี๋ยวผมแพ็คก่อนผมก็จะมีไซส์ใหญ่พิเศษครับถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าประจำนี่น่าจะจำกันได้ครับเห็นปุ๊บนี่น่าจะนึกออกเลยว่าของร้านไหนหรือเครื่องเนี่ยครับบางคนก็จะนิยมแบบเอาไว้โรยแยกต่างหากก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมชอบนำไปอบเคล้ากันเพราะว่าอย่างตัวเม็ดมะม่วงเนี่ยมันก็จะโดนกับตัวคาราเมลที่เราใส่ไปด้วยครับมันก็จะได้ความหอมรสชาติของคาราเมลไปด้วยถ้าเกิดเราโรยอย่างเดียวมันก็ได้เป็นแค่เม็ดมะม่วงครับไม่มีความหอมมันแล้วแต่นะครับแต่เกิดเราโรยแยกทีหลังก็จะคุมปริมาณได้ง่ายครับแต่ผมทำสไตล์โฮมเมดก็อย่างนี้ครับง่ายๆเลยถั่วเฉลี่ยให้ถาดสุกพอดีนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้ได้เลยครับแล้วก็มาชั่งดูปริมาณครับนี่ก็ปิดฝาได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยทำกินทำแจกได้เลยครับนี่ถังใหญ่ๆถังเล็กก็มีเสร็จแล้วก็ตกแต่งครับผมก็จะมีเป็นสติกเกอร์อย่างช่วงนี้ปีใหม่ก็แฮปปี้นิว e ีอย่างนี้เลยครับทีนี้ก็จะทำให้คอนเฟกต์ของเราดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วครับเนี่ยเหมาะจะเป็นของขวัญของฝากเลยครับช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำกินเองก็อร่อยหรือจะทำขายทำแจกช่วงปีใหม่นี่ก็เหมาะสุดๆไปเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ